สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to the coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะตั้งใจบน project series ของเราครับ project series นี้วันนี้เราจะตั้งใจบน birthday list มาจากที่ไหนความคิดมาจากที่ไหนครับอันนี้ react-projects.netlify.app มีหลาย projects ข้างหลังและเราจะไปproject โดย project และสร้าง project โดย project ใน series นี้ครับ so เราจะเริ่มกับ birthday reminder และข้างใน birthday reminder ข้างใน project นี้มี basic birthdays และ clear all ได้ครับและมี zero birthdays today และไม่มีวิธีแค่นั้น so จะ reload ที่นี้และ clear all เราจะสร้างนี้ได้ครับแต่ว่าผมอยากเพิ่มสิ่งที่ข้างบนนั้นข้างบน basic ครับ so ที่แรกขั้นแรกครับเราจะสร้างวิธีแบบนั้นและมีข้างหลังมี clear all ได้ครับ so clear all และมี zero birthdays และหลังจากนั้นขั้นสองขั้นกลางจะเพิ่มกับ loading data และเพิ่ม routing ได้ครับและหลังจากนั้นขั้นสูงจะกลับไปและใช้ React Redux และถ้าเกิดว่าผมจะลบข้อมูลจากที่นี้และไปในหน้าอื่นและกลับไป state หรือสิ่งที่จะอยู่ที่นี่ด้วยครับ so ขั้นที่แรกจะมีวิธีของ clear all สั่งนี้และหลังจากนั้น clear all ขั้นกลางคือ load data และเข้าไปถึง detail so มี routing และขั้นสูงคือ react redux และเพิ่ม or เก็บ state อย่างไรครับ so with that let's get started alright so ข้างใน project ของเราครับมี react birthday project แค่นั้นครับและข้างใน project ของเรามีแค่ app.js มีแค่ data.js มี index.css และมี index.js so อันนี้ทั้งหมดผมทำความสะอาดแล้วครับลบทั้งหมด logo และ web setup และ setup file และ test file และ app css file ลบทั้งหมดนั้นมีแค่ app.js มี index.css ไม่มีอะไรข้างใน index.css และมี index.js อันนี้มันธรรมดาครับ so ข้างใน data.js เราจะเรียกข้อมูลจากที่นี้มี id มีชื่อมีอายุมี description ผมจะแสดงว่า description ใช้อย่างไรและ image ด้วยครับ so ทั้งหมดข้อมูลข้างในนี้มีแค่5สิ่งที่ข้างใน data file ของนี้ครับและมี app.js ที่นี้ครับ so ขั้นที่แรกเราจะแค่สร้างวิธีแบบนี้ครับ so let's go to React Projects และใช้นี้เหมือนกัน guide ครับ so เราจะพยายามสร้างวิธีแบบนี้ครับ so ข้างใน React Birthday Project ใช้ index CSS ที่แรกครับและข้างใน index CSS มี font family มี Arial และ Helvetica sans serif และมี padding 0และมี margin 0และหลังจากนั้นมี box sizing border box alright และหลังจากนั้นมีวิธีของ background let's do a body ใช้ body background และใช้ pink ก็ได้ครับ okay so pink background มาแล้วครับ so we're getting close to this project so getting there และจำเป็นต้องสร้างcard แบบนี้ครับ so ข้างใน UI ของเราจะสร้าง folder UI ข้างใน project นี้ครับและจะสร้าง maker source UI และข้างใน UI จะมี card และ button อันนี้คือ card และอันนี้คือ button so touch source UI card.js และผมอยากใช้ CSSตัวเพื่อ card ด้วยครับ so จะมี card.module.css และ card.js และจะ touch source UI button.js และ button.module.css โอเค cool ข้างใน card ที่แรกจะสั่ง export default function card และข้างในนี้จะสั่ง props or side props และ return div และข้างในนี้ระหว่าง div props.children และข้างใน div ผ่าน class name เรียกว่า classes.card และอยากผ่านข้อมูลอื่นจาก card อื่นก็ผมจะใส่ข้างในนี้
ใช้ tilde และใช้ classes.card และอยากผ่าน class name อื่น or props อื่นทีนี้ so props dot class name อื่นทีนี้ด้วยครับ alright so that's all I need for my card element และข้างใน card import classes from dot slash card dot module dot css okay cool และข้างใน button ใช้วิธีคล้ายๆกัน so ข้างในนี้จะมีวิธี card และเปลี่ยนไป card ถึง button และข้างในนี้เปลี่ยนไป div ถึง button ได้ครับและเปลี่ยนไป div ล่าสุดเปลี่ยนไปถึง button ได้ครับโอเค so จะเกิดอะไรถ้าเกิดว่าเราจะใส่ทั้งสองนี้ข้างใน app.js so ที่เด็กผมอยากสั่ง card ข้างในนี้ so โอเคอยากใช้วิธีของแสดง styling ของเราอย่างไรครับ so ข้างใน card จะมี button และข้างใน card นี้มี class name ข้างในนี้ใช้วิธีจาก index css และ actually we can do a margin actually yeah dot main card และ main card มี margin top 5 rem และใช้วิธี main card ข้างใน card js so ข้างใน app.js class main card ได้ครับเพราะว่ามาจากที่ไหนมาจาก index css ที่นี่ alright so make sure that's saved make sure this is saved save that และ oh no ไม่มี button so import button จาก UI button และทีนี้จะเขียนว่าclear all whoops there we go มี button clear all so ตอนนี้จะเพิ่ม styling ของ card so ข้างใน card module css dot card มี background คือ white hey cool และมี width ประมาณ 70%แล้วแต่คุณครับและใช้ margin top and bottom auto และนี่จะ center autonomous และอยากใช้ 5 rem จากข้างบน perfect และข้างในนี้actually we'll do 0 there and ข้างใน card.js app.js ใช้วิธี let's do it in here let's do a body margin top 5 rem and see what that looks like there we go and ลบ main card ได้ครับ and ข้างใน card.js ข้างใน app.js ลบ main card ได้ okay cool alright so ข้างใน button ของเราครับactually sorry ข้างในนี้ border radius ประมาณ 1 rem we get a rounded border และผมจะใช้ padding ประมาณ 1 rem there we go และอยากใช้ทุกที่อื่นก็ได้box shadow อยากใช้ 5 pixels 5 pixels and 8 pixels GBA 0.8 and there we go a nice shadow okay ใน button ของเราครับ dot button display none make sure มีทุกที่แต่ไม่มีเพราะว่าผมลืมเปลี่ยนไปนี้ and there we go และข้างใน button ของเราครับ display block and actually ผมอยากใช้ width 100 oh actually ผมอยากใช้หลังจากนี้ผมแค่อยากใช้ border radius 1 rem และ padding 1 rem 2 rem should be okay and border none and background pink and there we go and color white
there we go so เราจะใช้ข้างใน center หลังจากเราเพิ่มสิ่งที่อื่นๆ so สั่ง UI element ของ button และ card แล้วครับและข้างใน app.js อยากใช้วิธีอยากใส่ data ของเราข้างในนี่ so จะ import data from ./data และหลังจากนั้นใช้ข้อมูลข้างในนี้เพื่อ data so ใช้วิธีข้างในนี้ใช้ components touch source or maker source components และ touch source components items.js และ item.js so ข้างใน component มี items และมี item และจะ touch source components item.module.css และ items อาจจะมี items.module.css ด้วยแต่ยังไม่รู้ so let's just add it just in case okay so ข้างบนทีนี้ผมอยากใช้ items และผมอยากผ่าน items เท่ากัน data แค่นั้นแต่ยังไม่ import items so import items from ./component/items โอเคยังไม่ใส่อะไรข้างใน items so อันนี้จะมีปัญหาข้างในนี้จะมีhey accepted a string blah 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 ไม่ต้องคิดเกี่ยวกับนี้เพราะว่ามี items ที่นี่ไม่มีอะไรข้อมูลข้างในนี้ so ข้างในนี้ export default function items และมี props และข้างในนี้มี return props items.map item และข้างในนี้จะใส่ item key equals to item.id และ item equals to item และจำเป็นต้อง import item from ./item โอเคทีนี้บนเกี่ยวกับ yeah that's fine และข้างในนี้ export default function item และข้างในนี้มี props และข้างในนี้อยากไป return และมี card element ถ้าไม่ auto import card แปลก weird import card import yeah แค่นั้นครับ so ข้างใน card อยากใช้วิธีของชื่อและอายุ so ข้างในนี้จะเขียนว่าimage so div image และมี div ของ text so class name classes dot text class name classes dot image so import classes from ./item.module.css และข้างใน image มี source เท่ากัน props.item.image เพราะว่ามาจากที่นี้ครับ so image ที่นี้และมีชื่อและอายุด้วยครับ so ข้างใน item มีข้างหลังข้างในนี้จะเขียนว่า p tag class name equals to classes dot name so props dot item dot name และเปลี่ยนไป name ถึง age so age และข้างใน project ของเราครับ hey มีทั้งหมดข้อมูลมาแล้วโอเคดูไม่ดีแต่แก้ปัญหาได้ครับ so all of our images ที่นี่และมี card module และจำเป็นต้องเปลี่ยนไป image so เปลี่ยนไป image ได้ครับ and ข้างใน item.module.css มี image
มีกระโดด img อันนี้คือ image element มี width ผมอยากใช้ for rem height คือ for rem และมี object fit cover และดูอย่างไรครับดูแบบนั้นและ border radius คือ 50%เฮ้ยโอเคดูดีขึ้นและข้างในนี้ข้างใน item.js มี class name ผมอยากเพิ่ม classes.item และข้างใน classes.itemมี width 90%โอเคขนาดใหญ่กว่าและผมอยากใช้วิธีของ display grid so display grid ข้างในนี้ gap คือ2 rem และมี grid template columns คือ 1fr และ 5fr เฮ้ยดูดีขึ้น awesome และข้างใน dot text align items center align items or align content ผมลืมทุกเวลาครับ or is it align self there we go align self ขอโทษครับ there we go และข้างในนี้ dot name font weight bold และดูอย่างไรดูดีและ dot age font size 0.8 rem and color alright ดูดีขึ้นและข้างใน item ผมแค่อยากใช้ margin 1 rem and auto and there we go so ดูดีขึ้นและล่าสุดมี button ทีนี้เราจะแก้ปัญหา button นั้นครับ so we'll just fix this by ใส่ข้างใน div and there we go class name เท่ากัน actually ทีนี้ clear button แบบนั้นและข้างใน index.js dot clear button และ text align center and จากนั้น dot clear button width 90% and there we go okay so มีข้างบน react birthday project เราจะเปลี่ยนไป text นี้ถึง react birthday project ถึง data dot length birthdays today so มี birthday today มี birthday today มีทั้งหมดดูคล้ายๆกันนั่นครับผมใช้ styling นิดหน่อยและตอนนี้จะใช้ let's put a shadow on that button it looks a little weird so button จะมี shadow ด้วยครับ so box shadow 5 pixels 8 pixel blur GBA 0.8 and ดูดีขึ้นโอเค so ตอนนี้ดูแบบนี้ครับและถ้าเกิดว่าเราจะตี clear all button ที่นี่ยังไม่มีเกิดอะไรในโปรเจกต์นี้ถ้าเกิดว่าเราจะ clear all 0 birthdays today okay fine so clear all จะลบทั้งหมดข้อมูลลบทั้งหมดข้อมูลอย่างไรครับจำเป็นต้องใช้วิธีของ use state so const items set items และ use state และใส่ข้อมูลข้างในนี้ได้ครับและใช้ items ที่นี่ทั้งหมดยังมีถูกต้องครับยังมีถูกต้องครับ so everything still works ข้างในโปรเจกต์ของเราครับมี items ที่นี่และมี items มาจากstate setting ของเราครับและมี button ของ clear all so on click handler ที่นี่ผมจะแค่เขียนว่า clear all clear items handler so ข้างบน
const or function แล้วแต่คนครับ clear items handler และข้างในนี้ใช้ set items ถึง empty array so แบบนี้และ empty array ได้ครับ so เมื่อไรเราจะ clear all button on click clear items handler set items ทำไมผมเขียนผิดที่ไหน so let's take a look และ console.log button clicked และเราจะเห็นว่าไม่มีอะไรผมรู้ว่าปัญหาที่ไหนครับขอโทษครับผมลืม so on click ที่นี้ยังไม่ผ่านถึง button ที่นี้ครับ oh no ไม่มีอะไรข้างใน button ที่นี้จำเป็นต้องเพิ่ม on click ข้างใน button element so มีหลายวิธีผมจะแค่เขียนวิธีแบบนี้จะอก children จากที่นั้นอก class name จากที่นั้นและใส่ทั้งหมดข้างใน other props และเท่ากัน props และล่าสุดข้างในbutton แรกข้างใน button element นี้จะเขียนว่า other props แค่นั้นครับและ refresh ที่นี้และ clear all ได้ครับโอเค cool และข้างใน app.js จำเป็นต้องเปลี่ยนไป data ที่นี้ถึง items ที่นี้ครับและมี zero birthdays awesome so ขั้นแรกเสร็จแล้วครับ so ขั้นแรกเราทำอะไรบ้างครับเราแค่สั่ง items element ที่นี้และใช้ items element ที่นี้สั่ง UI components และสั่ง items elements ด้วยครับผ่านข้อมูลจากที่นี้ถึง items และจาก items เราเรียก item element ที่นี้ครับและสั่ง item element แบบนี้และหลังจากนั้นเราติดต่อclear all button ถึง clear all items handler ข้างใน set items awesome so ทุกอย่างถูกต้องครับและต่อไปถึงขั้นกลาง intermediate phase ตอนนี้ผมอยากเปลี่ยนไป clear all ถึง load all และผมอยากเพิ่ม routing เพราะว่ามีข้อมูลข้างใน data ของ description โอเค so ถ้าเกิดว่าอยากหยุดวิดีโอที่นี้หยุดได้และพยายามใช้ขั้นแรกตัวเองได้คุณเองได้ครับหรือถ้าเกิดว่าอยาก pause วิดีโอที่นี้และพยายามเพิ่ม routing ตัวเอง or คุณเองพยายามได้ครับ so pause วิดีโอที่นี้และพยายามได้ครับ but with that let's move on and were you successful were you able to finish up the routing พยายามใช้ routing module ข้างในนี้หรือไม่ alright so let's do this together so เราจะทำ routing ด้วยกันข้างใน app.js ของเรามี items element ที่นี้ผมอยาก load นี้โดย default และหลังจากนั้นผมอยากไปถึง birthday ถ้าเกิดว่าไปถึง birthday และเบอร์1ผมอยาก load birthday 1ถ้าเกิดว่ามี birthday เบอร์2ผมอยาก load birthday 2ตอนนี้ไม่ทำงานถูกต้องครับถ้าเกิดว่าผมเขียนว่าrandom site ผมอยากแสดงว่า error 404 so จำเป็นต้อง3 route เพื่อนี้ครับ so route ที่แรกคืออะไรและ route ที่2คืออะไรและ route ที่3คืออะไร okay let's go through this one by one ผมจะ comment out ทั้งหมดนี้และที่แรกผมอยาก install ผมอยากใช้ react router dom so npm install react router dom แบบนี้ react router dom เพราะว่าเราจะใช้ browser router route และ link ทั้ง3นี้ so npm install react router dom หลังจากนั้นติดตั้งจะเพิ่ม routing functionality ข้างในนี้ครับ so ที่แรกถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ routing functionality ข้างใน project ของเราครับจำเป็นต้องไปที่ index.js และจำเป็นต้องเพิ่ม
routing functionality ข้างใน project ของเราครับ so import เรียกว่า browser router from react router DOM และ wrap app ข้างใน browser router so ตอนนี้ browser router จะพยายามฟังเกี่ยวกับ route changes จะฟังเกี่ยวกับ URL changes โอเค cool และข้างใน app.js ของเราครับจะเพิ่ม routing ได้ครับ so ทีเด็กมีวิธีของ route และข้างใน route ทีเด็กเราอยากไปถึง path อะไรใน path default ผมอยากใช้ไปถึง item or load items ทีเด็กครับ so ผมอยากใช้ default ดีครับ so ข้างในนี้ผมจะ import data ด้วยครับ so จริงๆผมอยากใช้วิธีทั้งหมดนี้ข้างใน item แล้วครับ so control C ทั้งหมดนี้และใส่ข้างในนี้แต่ว่าก่อนนั้นผมจะ import data from ./data และเปลี่ยนไป props items ถึง data โอเค so จะมีปัญหาครับcan't resolve data oh // there we go okay there we go why am I getting can't resolve data oh // there we go that's better okay so ตอนนี้มี data load ที่นี่เพราะว่ามาจาก app.js ยังไม่ save app.js แต่ว่าถ้าเราจะ save แบบนี้ครับจะมีปัญหาเพราะว่ายังไม่เพิ่ม route so import route ข้างในนี้ so we're going to import route from react router DOM okay cool และมีทั้งหมด load ถูกต้องครับและข้างในนี้จะเรียกว่า items และ load นี่ hey cool items loaded ถูกต้องครับแต่ว่ายังไม่มีstyling around items เราจะเก็บปัญหานั่นแต่ว่าตอนนี้ routing เป็นถูกต้องครับถ้าเกิดว่าเราจะไปถึง path นี้เราจะเห็นว่ามาถูกต้องที่นี่ถ้าเกิดว่าเราจะพยายาม path อื่นยังมีที่นี่ครับถ้าเกิดว่าเราจะเขียนว่า exact ที่นี่ oh no ไม่มีอะไรข้างในนี่ so that's how we can lock down exact paths ผมแค่อยากแสดงนี้ถ้าเกิดว่าจะไปถึง default route แต่ถ้าเกิดว่าผมอยากไปถึง random ไม่แสดงอะไรเพราะว่าไม่มีอะไรของ route อื่นโอเค cool และหลังจากนั้นผมอยากใช้ not found page so ผมจะ make their source pages และ touch source pages not found.js และข้างใน not found.js มี export default function not found และข้างในนี้มี return h1 or return card และ import card และข้างใน card มี h1 not found awesome และจำเป็นต้องติดต่อ function นี้ข้างใน app.js so ข้างหลังจะมี route path จะลบคำศัพท์ exact และข้างใน items จะเขียนว่า not found แต่ว่าจะมีปัญหาข้างในนี่ผมอยากเปลี่ยนไป slash ถึง wildcard so now we have a default main page and wildcard route error 404 wildcard route และข้างในนี้จะ import not found and ที่นี่ข้างใน not found
ผมมีปัญหาอะไรครับข้างใน app.js บนเกี่ยวกับถ้าเกิดว่ามีหลายสิ่งที่ข้างในนี้จะไม่ต้อง wrap ข้างใน fragment อันนี้คือ shorthand เพื่อ fragment เขียนแบบนั้นได้ครับ and we have a oops there we go มี not found route ที่นี่ครับและหลังจากนั้นข้างใน not found ผมอยากเขียนว่า button go back so เขียนว่า this should be error 404 and มี not found ถ้าเกิดว่าอยากเขียนว่า error 404 not found แล้วแต่คุณ error 404 not found and there we go so ข้างในนี้ผมอยากเพิ่ม button ด้วยครับ button ข้างในนี้เพื่อ go back so มี go back ที่นี้ครับแต่ว่า go back ผมจะใช้ link so import link from React Router DOM และข้างใน link ใช้วิธี link แบบนี้ so มี button มี link ข้างใน button และข้างใน link มี to ซับซ้อนมาก link จะใช้ to route จะใช้ path link จะใช้ to route จะใช้ path so ผมสลับกันเยอะมากผมแค่อยากพูดว่าแบบนั้นเพราะว่าอันนี้ซับซ้อนมากและผมบางครั้งจะไม่ได้ so link to slash let go back alright so me go back hey now we have our page here oh no แต่ว่ามีปัญหาข้างใน main page มี error 404 not found ที่นี้ด้วยครับทำไมครับเพราะว่าข้างใน app.js ทั้งสอง route path นี้จะ load เพราะว่าอันนี้ route นี้จะ load และ route นี้จะ load ด้วยครับถ้าเกิดว่ามีหลาย path หลาย route ทั้งหมด route จะ load ด้วยกันบางครั้งอยากใช้วิธีแบบนั้นแต่ส่วนมากไม่อยากใช้วิธีแบบนั้นส่วนมากแค่อยาก load 1 route แค่นั้นครับ so เพิ่มวิธีข้างในนี้คือ switch มาจากที่ไหนครับ React Router DOM ด้วยครับและ switch จะมีแค่1สิ่งที่จาก routes ที่นี้ครับ so เราจะ wrap ทั้งหมด route กับ switch method และ switch method จะแค่แสดง1 route so ถ้าเกิดว่าจะ refresh ที่นี้ไม่มีอะไรข้างในนี้เพื่อ default route so error route okay error 404 not found awesome go back let me วิธีแบบนี้ awesome so ตัวนี้จะทำความสะอาดนี้นิดหน่อยครับและข้างบน item.js or ข้างใน items จะใช้วิธีเหมือนกันจากข้างบน so มี data ที่นี้และจะ wrap ทั้งหมด data แบบนั้นและใช้วิธีคล้ายๆกันจากที่นี้ so copy ทั้งหมดนี้ได้ครับและใส่ข้างใน item.js และมี card item มี items ลบ items ได้ครับและข้างใน items จะใส่นี้ได้แบบนี้ so มี card มี items .length แต่ว่าจริงๆมี data.length มี data.map และมี class name clear button ยังไม่เพิ่มที่นี้ so เขียนข้างบนที่นี้ได้ครับ so ข้างใน app.js จะ copy ทั้งสองวิธีนี้และข้างใน items ใส่ข้อมูลที่นี้และ import use state so ที่นี้ import use state มี clear items ลบนั้นและ items เปลี่ยนไป data ถึง items ได้ครับ and we should ข้างในนี้ไม่มี card ไม่มี button ขอโทษครับ import card และ import button
hey alright มีหลายสิ่งที่มาที่นี้แล้วครับกับ routing ด้วยครับ so ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนไป URL มี error not found go back มีหา birthday และ clear all ได้ครับและมี zero birthdays today awesome และหลังจากนั้นจะไม่ต้อง reload so เก็บปัญหา clear all so ทีนี้ clear all เปลี่ยนไปถึง load all so function load items handler และข้างใน load items ตอนนี้จะเขียนว่า data ข้างในนี้และเปลี่ยนไป on click ทีนี้ถ้าเกิดว่า data dot length or items ขอโทษครับ items dot length equals 0 ใช้ ternary operator load items handler และ clear items handler และทีนี้จะเขียนว่าคล้ายๆกัน so มี items dot length equals 0 มี ternary operator และเขียนว่า load items or load birthdays so ทีนี้เขียนว่าข้างในนี้มี load birthdays load ได้และ clear all และ load ได้ทั้งหมดข้างบนทีนี้จะเปลี่ยนไปด้วยครับ so there we go that's part 1 of the intermediate so ทั้งหมดนี้เปลี่ยนไปถึง items.js awesome และถ้าเกิดว่าเราจะไปถึง error 4 not found awesome clear และ load ทั้งหมดนั้นถูกต้องครับโอเค so มีปัญหาผมอยากแสดงว่าข้อมูลของ description ที่นี่ so เปลี่ยนไป description ที่นี่ข้างใน item อย่างไรครับเพราะว่าตอนนี้ไม่แสดง description ข้างใน item เพราะว่าไม่มีวิธีไปถึง detail ของนี้ so จะเพิ่ม detail page จริงๆครับ so เพิ่ม route ของ detail page ข้างในข้างหลังที่นี้มี route path คือ birthdays or birthday slash colon birthday ID และจริงๆผมอยากไปถึง item directly so อยากไปถึง item so route path default จะโหลดทั้งหมด items นี้ครับแต่ถ้าเกิดว่าผมจะไปถึง route path birthday ID ผมจะไปถึง item so ถ้าเกิดว่าผมอยากไปถึง birthday เบอร์ C oh no ตอนนี้มี error 4 not found จะ save ทีนี้และมี birthday 4 hey can't read property of image undefined โอเคอันนี้ปัญหาเพราะว่าข้างใน item พยายาม load ข้อมูลนี้แต่ว่าไม่มี props อะไรข้างในไฟล์นี้ครับนั่นคือปัญหาครับ so แก้ปัญหานี้อย่างไรครับ okay so มี cannot read property image of undefined ปัญหาเพราะว่ามาถึง URL นี้และเราพยายามเรียกข้อมูลจากหน้านี้เพราะว่ามาจาก app.js และข้างใน app.js มี birthday ID so จำเป็นต้องเรียกเบอร์ 1จากที่นี้หรือเบอร์ 2เบอร์ 3เบอร์ 4และจำเป็นต้องมาหาจาก data ของเราครับ so ที่เด็กเรียกข้อมูลนั้นอย่างไรครับมี const params equals to useParams และ console.log params ดูอย่างไรครับมีวิธีที่ไหนครับมีวิธีที่นี้แสดงว่า birthday และ ID ครับ so params จะดึงข้อมูลเหมือนกันจะมี variable ที่นี้และเราจะใส่ข้อมูลข้างใน object ที่นั่นครับ so มีเบอร์ 1เป็น birthday ID ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนไป birthday ID ถึง birthday identifier และ refresh ทีนี้มี birthday identifier so ทีนี้สำคัญมากใช้ variable เหมือนกัน
ข้างใน item js และถ้าเกิดว่าเราเรียกข้อมูลที่นั้นมัน variable ธรรมดา like ใช้ destructuring ใช้วิธีแบบนี้ได้ครับ so birthday id และเขียนว่า birthday id แต่ก่อนนั้นแค่อยากแสดงว่าอันนี้คือ string ทุกเวลาจะมี string จาก useParams ไม่มี integer นั่นคือสำคัญมากเพราะว่าเราคิดว่าอันนี้คือ integer ในข้างใน data.js นั่นคือ integer ด้วยครับ so เรียกข้อมูลจากที่นี้อย่างไรเราจะใช้วิธีของ use effect และใช้วิธีของ use state ใช้วิธีเหมือนกันจากนี้ครับและเราเรียกข้อมูล data ข้างในไฟล์ item.js ด้วยครับ so import data from /data และมี const item set item และ use state และข้างในนี้จะเก็บหมดและ use effect there we go ใช้วิธีของ if birthday id ใช้ set item ถึง data.find item และ item คืออะไร item.id เท่ากัน parse integer convert birthday id ถึง integer so birthday id ถึง integer there we go และเราจะ save นี้ได้ครับมี use state มีทั้งหมดมี save ได้ครับและ refresh ข้างในนี้ได้และ oh no มีปัญหาอื่นครับเพราะว่า still cannot read property of image ปัญหานี้ทำไมครับเพราะว่าข้างในนี้จะพยายาม load html ทีเด็กครับ oh no นั่นคือปัญหาเพราะว่าถ้าเกิดว่าพยายาม load นี้ทีเด็กมี props.item ทีเด็กไม่มีอะไรจาก props.item so แก้ปัญหานั้นทีเด็ก so let's fix that problem first and then there we go so หลังจากนั้นยังมีปัญหาที่นี้จำเป็นต้องเช็คถ้าเกิดว่ามี item หรือไม่มี item so จะ wrap ทั้งหมดนี้ข้างใน curly braces so มีข้างบน card ข้างบน div มี item ถ้าเกิดว่ามี item ใช้ fragment และ not found okay there we go ทำไมนั่นคือปัญหา so ที่แรกเราเรียกข้อมูลจาก URL ถูกต้องครับและหลังจากนั้นใช้ use effect เพราะว่าเราอยากใส่ข้อมูลข้างใน set item เมื่อไรเราจะ load นี่แต่ก่อน use effect อันนี้จะ load ก่อนนั้นครับก่อนนี้ load จำเป็นต้องเช็คถ้าเกิดว่ามี item หลังจากนั้น load นี้ถ้าเกิดว่าไม่มี item ใช้ not found so ไปเร็วๆมากอันนี้จะ load และหลังจากนั้นจะ refresh เพราะว่า set item จะเปลี่ยนไป set state และ re-render ด้วยและหลังจากนั้นจะ load อันนี้ด้วยครับ awesome so หลังจากนั้น set กับนี้มีข้อมูลที่นี้และถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไปเบอร์2ที่นี้เห็นเร็วมากมี not found so ถ้าเกิดว่าเบอร์3 not found very little so จะมี re-render happening ข้างในนี้เพราะว่าพยายาม load JSX code ทีเด็กหลังจากนั้นใช้ use effect หลังจากนั้นใช้ use state so it's very tricky this is getting used to JavaScript timing because it doesn't make a whole lot of sense okay that was a lot okay so ข้างในนี้อยากแสดงว่าใช้ description so มีวิธีข้างในนี้มี const match use route match use route match คืออะไรครับ const or console .log match so แค่อยากแสดงว่าข้างในนี้ match คืออะไรครับมี path birthday และ path คือจริงๆ birthday และ birthday id ที่นี้และ URL
เป็น birthday เบอร์3ไม่เหมือนกันทีนี้อันนี้ทั้งสองไม่เหมือนก็ถ้าเกิดว่าไม่เหมือนถ้าเกิดว่าจะกลับไปที่นี่ถ้าเกิดว่าเรากลับไปที่นี่มี oh no not found ที่นี่เราจะแยกข้างในนี้มีปัญหาที่นี่เราจะแก้ปัญหานั้นในอนาคตแต่ว่ามี path ที่นี่และ URL ที่นี่อันนี้ทั้งสองด้วยกันอันนี้ทั้งสอง match แล้วครับ so wait a minute ทำไมเราแยกนี้ why did this break ทำไมแตกนี้ครับ so ถ้าเกิดว่าเราจะไป birthday เบอร์4มีข้อมูลที่นี่ถูกต้องครับและถ้าเกิดว่ามาที่นี่มี not found เพราะว่าเราใช้ props ที่นี่และมี birthday ID ที่นี่ถ้าเกิดว่าไม่มี birthday ID เพราะว่าที่นี่ไม่เขียน birthday ID จำเป็นต้องใช้วิธี else และ set item props.item โอเคทั้งหมดโหลดแล้วครับ so จำเป็นต้องใช้อาจจะ props.item ข้างใน set item หรือถ้าเกิดว่ามี birthday ID ใช้วิธีนี้ได้ครับ so now we have ตัวนี้มีวิธีทั้งหมดถูกต้องครับ clear all ที่นี้ได้ครับ load birthdays ได้ครับและถ้าเกิดว่าเราจะไป link or เราจะไปถึง birthday เบอร์4ไปได้ครับโอเค cool และที่นี้ไม่มี back button และไม่มี delete button ที่นี่ or ไม่มี link ที่นี่ครับ so อยากใช้ link ที่นี้ไป birthday ID so ข้างใน item.js อาจจะใช้ or ข้างใน item อยากใช้ link ถ้าเกิดว่าเราจะ click Bertie Yates or Hester Hogan or Larry Little ผมอยาก click ที่นี้และอยากต่อไปถึง detail ของนี้ครับ so ข้างในนี้ผมจะใช้ link และ wrap div ของ link และ to equals to ใช้ slash birthday และใช้ item.id okay so มี link ไม่มีขอโทษครับ so import link from React router DOM there we go มี links ที่นี่ครับแต่ว่าไม่อยากใช้ link แบบนี้ถ้าเกิดว่าเราจะคลิก link นี้ link ยังอยู่ที่นี่ด้วยครับ so keep clicking this and keep reloading the page ไม่อยากใช้ link ที่นี่ครับ so อยากใช้ conditional link so ที่นี้เราจะใช้ match ที่นี้ครับเพราะว่าในหน้านี้อันนี้ทั้งสองไม่เหมือนกัน so ถ้าเหมือนกันอยากถ้าเกิดว่าเหมือนกันอยากแสดงว่า link ที่นี้ oops let's go back ถ้าเหมือนกันใช้ link ได้ครับถ้าไม่เหมือนไม่อยากแสดงว่า so ข้างบนที่นี้ผมจะเขียนว่า const match URL and path equals to match dot path เท่ากัน URL path equals match dot URL so อันนี้ทั้งสองถ้าเกิดว่า match URL ถูกต้องครับจะอยากแสดงว่า link so I'm going to change this ผมจะเปลี่ยนไปนี้ทั้งหมดถึง function ข้างบน so const or sorry ขอโทษครับ function ที่นี้คือ conditional link the conditional link ใช้อันนี้ props แต่ว่าข้างใน props มีทั้งสองวิธีมี to and มี children so ข้างในนี้ใช้ return match URL path ถ้าเกิดว่านี้ถูกต้องครับ we can ใช้ link นี้ได้ครับ link และเปลี่ยนไป to ถึง props.to
และมี props oops ข้างในนี้มี props dot children และ props dot children อันนี้ทั้งหมดข้างในนี้และนี่ทั้งหมดลบได้ครับ so we have ข้างในนี้มี link หรือถ้าเกิดว่าอันนี้ไม่ถูกเรียกว่า props dot children ธรรมดาไม่ใส่ link okay let's try this และมี conditional link to คือ birthday ID และ children เพราะว่าใช้คำศัพท์ children ข้างบนและ children ที่นี่ children เท่ากันControl C และ save ได้ครับ and มีปัญหาที่ไหนครับเขียนผิดที่ไหน oh oops there we go so ขอโทษครับ syntax the closing tag ไม่เขียน closing tag ผิดเพื่อ conditional tag นั้น there we go so ข้างใน children มีทั้งหมดอยาก render class name text ทั้งหมดนั้นข้างใน conditional link so ถ้าเกิดว่าเราจะไปถึง localhost และไปถึงที่นี่ได้ครับ and we're good to go one thing that happens จำเป็นต้องเปลี่ยนไปข้างใน item module จำเป็นต้องเปลี่ยนไป anchor tag color inherit และ let's make sure so color inherit and text decoration is none and align items center I don't think that's the right one there we go align self center so ถ้าเกิดว่าเราจะ hover ข้างบนที่นี่มีคลิกได้และที่นี่ไม่มีอะไร and we are good to go so จะติดตั้ง go back button ที่นี่so ข้างใน item.js มี go back button หลังจาก conditional link ผมอยากใช้ go back ผมอยากใช้ go back ข้างใน card button go back thought I imported it import button there we go มี go back ที่นี่และใช้วิธีข้างใน card นี่ class item ใช้เปลี่ยนไปนี่นิดเดียวถึง 1fr there we go so there's my go back button ดูไม่ดี let's just make it 2 frames and 4 and there's a go back button a little large แต่ไม่เป็นไรครับและถ้าเกิดว่ามี items.js ถ้าเกิดว่าข้างในข้างหลังที่นี้มีวิธีของ match URL path อยากใช้ถ้าเกิดว่าเป็น true ไม่อยากแสดงอะไร or actually let's try this มี item.description และอันนี้ not true there we go so มี item description ที่นี้ครับและมี class name classes dot description และข้างใน module name age ข้างล่างมี dot description และมี width let's do 80% and we want item dot module css อยากใช้ 2fr 2fr 1fr
ทำไมดูแบบนาน why oh there we go จำเป็นต้องเปลี่ยนไปนี่ข้างใน description ขอโทษครับเพราะว่าข้างใน class text อยากใช้อันนี้ข้างใน div ของตัวเอง and there we go class name classes dot description div and ข้างใน item module change this up to 2 make this 5 again and ข้างใน description with his 80% font size คือ 0.6 rem tiny good enough make this 60% and อยากใช้ dot description dot text นี่ display flex or display toอยากใช้นี้ทั้งสองด้วยกันข้างในนี้ so we'll call this div class name classes dot text div so you should call this text name age div และ name age div ใช้วิธี display flex justify content space between don't like that display grid gap to rem and grid template column do deacon it looks okay le name and age div align items center oh wrong one cut out cup name age that's all one perfect and align self center better okay ขอโทษครับ so มี description ที่นี้เลยถ้าเกิดว่าเราจะกลับไปเราจะไปถึง main page ที่นี้ไม่มี description แต่ว่ามี go back ที่นี้และมี link ที่นี้เราจะแก้ปัญหา go back link ด้วยครับ so เราจะแก้ปัญหา go back กับ conditional และมี delete ด้วย so ข้างใน item.js มี go back button ที่นี้และถ้าเกิดว่าเขียน go back อยากใช้ link ข้างในนี้ so link และมี go back ที่นี้และ to main okay so refresh go back ที่นี้ก็ได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะคลิก go back ที่นี้จะอยู่ที่นี้แล้วครับไม่อยากแสดงว่า go back ผมอยากใช้ฟังก์ชันอื่นครับ so ใช้วิธีเหมือนกัน match URL ข้างบนได้ครับและข้างในนี้ใช้วิธี match URL path ถ้าเกิดว่าเป็นเท่ากัน or delete oops and let's flip this around there we go ใช้ delete ได้ครับและถ้าเกิดว่ามี let's move the button in
เพราะว่ามี on click function เพื่อนั้น and so click ที่นี่มี go back อยากใช้ button จริงๆเพราะว่าผมอยาก styling ของ button ที่นั้น and there we go so มี go back มี delete มี link ที่นี่และ link มาถึงที่นี่และมี go back และจะติดตั้ง delete ที่นั้นด้วยครับ so ที่นี่มี delete function ข้างในนี้ใช้อย่างไร on click equals to props dot delete handler or จะมี delete handler so อันนี้จะมีปัญหาน้อยครับเพราะว่า delete handler จะมาจากที่ไหนครับถ้าเกิดว่ามี delete ที่นี่มี delete มาจากถึง props แล้วครับ so ถ้าเกิดว่าจะ load แบบนี้มี props dot delete handler เพราะว่ามาจากที่นี่ถ้าเกิดว่าเรามาจากที่นี่ไม่มี props so มี go back so we can do props dot delete handlerที่นี้ได้ครับและ props dot delete handler คือ item dot id ที่นี้ก็ได้และ props dot delete handler เราจะใช้ข้างใน items ที่นี้และข้างในนี้มี delete handler เท่ากัน delete handler และข้างบนมี function ของ delete handler item id the items or set items the previous items dot filter item dot id not equal to item id so ถ้าจะเขียนว่า delete ที่นี้ delete ได้ครับ perfect ถ้าเกิดว่าเราจะไปถึง Lola Gardner มี Lola Gardner อายุ29และถ้าเกิดว่าจะไปกลับไป oh no มีปัญหา so reviewing what we did อันนี้คือ this is intermediate level so แค่อยากแสดงว่าเราทำอะไรบ้างเพราะว่าเราเปลี่ยนไปเยอะมากข้างใน item js so ข้างใน item js เราทำเยอะมากแต่ว่าเราเห็นทั้งหมดนี้ข้างในแต่ก่อนครับ so เราทำอะไรเริ่มกับเรียกว่า birthday id และใช้ item ของ state function ที่นี้และใช้ use effect ที่นี้เพราะว่าใส่ข้อมูลข้างใน item แล้วแต่จำเป็นต้องแก้ปัญหาข้างใน JSX code ของเราครับเพราะว่าอันนี้จะ load ทีเด็ก so ทั้งหมดโค้ดนี้จะ load ทีเด็กหลังจากนั้นใช้ use effect หลังจากนั้นใช้ set state or set item use state so จำเป็นต้องจำได้ order of operations it's very confusing เพราะว่า JavaScript เป็นลำบากมากซับซ้อนมาก so อันดับที่เด็ก React loads the JSX return code first. Step 2, use effect runs. Step 3, use state set item re-renders the entire page again. Order of operations doesn't make any sense แต่ว่าอันนี้คือ React อันนี้ JavaScript เป็นแปลกมากหลังจากนั้นแนะนำ use route match เพราะว่า use route match จะทำอะไรบ้างครับ match path และ match URL ถ้าเกิดว่านี้ทั้งสองเท่ากันแบบ URL นี้แสดงข้อมูลได้ครับถ้าเกิดว่าไม่เท่ากันแบบนี้แสดงข้อมูลอื่นได้ครับอันนี้คือ quick and dirty way to be able to show conditional statements so ข้างในนี้ถ้าเกิดว่าไม่ match กันแสดง description ได้ครับถ้าเกิดว่า match กันแสดงว่ามี delete button ที่นี้ครับ so ถ้าเกิดว่า match แสดง
ข้อมูลlink ได้ครับถ้าเกิดว่าไม่ match แสดงข้อมูลธรรมดาไม่ใช่ link so this is really confusing go over this ใช้ conditional link มัน props ใช้ได้ครับ so this is might be something new แต่ว่าเราเห็นเพราะว่านี่คือแค่ function ธรรมดานี่ function ข้างใน function ธรรมดาครับและใช้วิธี to และใช้วิธี children ที่นี่และใช้ props destructuring ข้างบนที่นี่แล้วครับ so จำเป็นต้องเช็คถ้าเกิดว่า item ที่เด็กและถ้าเกิดว่าไม่มี item จะเรียกว่า not found เราเห็นนั้นเมื่อเราจะ load page เร็วมาก so if we do this จะเห็นว่า not found ข้างหลัง so let's see if we can replicate it go to 5และเราเห็นว่า not found เร็วมากและมีข้อมูลจะมาที่นี่โอเคทั้งหมดนี้ยังมีปัญหามากถ้าเกิดว่าเราจะพยายามลบข้อมูลจากที่นี่ delete และ load delete ถ้าเกิดว่าเราจะไปถึงข้อมูลและกลับไปทั้งหมดข้อมูลโหลดแล้วครับ so เราจะต่อไปถึงขั้นสูงเราจะใช้ Redux ตัวนี้ครับและใช้ Redux React Redux และ Redux JS Toolkit อย่างไรครับ so ทั้งหมดนี้จะเปลี่ยนไปถึง single global state ตัวนี้มี2 states มี state ข้างใน items.js เพราะว่าเราใช้ data ข้างในนี้และใช้ data ข้างในnew state ข้างในนี้และข้างใน item.js มี data ที่นี้ด้วยครับไม่มีวิธีระหว่างทั้ง2 component ใช้ข้างนอก global state so ใช้ global state อย่างไรครับใช้ global state ใช้ข้างใน Redux และ Redux JS Toolkit so ข้างใน project ของเราครับจะติดตั้งอันนี้เราจะต่อไปถึงขั้นสูงครับ so this is the advanced level so npm install react redux และ at react or redux js toolkit so ติดตั้งทั้ง2 redux js toolkit และ react redux โอเคทั้ง2นั้น install แล้วครับและเราจะสั่ง store ของเราครับ so we'll do a make dir source store และข้างใน store ของเราครับจะมี main store และมี item store so source store main store .js และมี item store.js โอเค cool so มี main store และมี item store so ที่แรกจะติดตั้ง main store เพราะว่าข้างใน main store ไม่มีเยอะโค้ดข้างในนี่และจะแสดงใช้ main store อย่างไรครับ so จาก configureStore from at Redux.js Toolkit มี const store configureStore และ configureStore จริงๆเป็น object จะและไม่ใส่อะไรข้างใน object ตัวนี้ครับแค่จะเขียนแบบนี้ export default store cool แค่นั้นข้างใน configureStore ของเราครับและหลังจากนั้นเราจะติดตั้ง item store so item store จะมี slices เยอะมาก so let's do a redux toolkit js.org และไปถึง get started และข้างในนี้จะตามdocumentation ที่ไหนครับ did I miss it create there's configureStore มี createSlice so ใช้วิธีคล้ายๆกันนี้ครับ so we'll do an import createSlice และใช้วิธีของ reducers และใช้ counterslice และหลังจากนั้นจะ export counterslice actions จากข้างหลัง so ที่เด็กจะใช้วิธี createSlice so import createSlice จาก Redux Toolkit และหลังจากนั้นใช้ import data from ./data ก็ได้ครับและเราจะสั่ง initial เราจะสั่ง counter slice ของเราครับในสถานการณ์ของเราจะเรียกว่า item slice so const item slice equals to create slice
และมี object ข้างใน object จะเรียกว่า item และข้างหลัง item มี initial state และ initial state ใช้วิธี items และใช้ data ข้างใน items และหลังจากนั้นใช้ reducers so reducers จากที่นี้ครับถ้าเกิดว่าชัดเจนกับ use reducer หรือใช้วิธีเหมือนกันจาก use reducersส่วนนี้คือ object ด้วยครับและข้างใน use reducers เราจะใช้อะไรเราสั่ง3วิธีจากที่นี้3วิธีคือ clear items load items and delete items so เราจะสั่งทั้งหมดทั้ง3ที่นี้ครับ so in item store มี load items state และ action มี clear items let me delete items clear items and me delete items okay so load items clear items delete items ทั้ง3มี action และ state และข้างใน load items state dot items equals to data okay clear items state dot items equals to empty array และข้างใน state dot items เท่ากัน state dot items dot filter และใช้ filter อะไรครับ items ใช้ filter เหมือนกันจากที่นี้ครับ so copy นี้ได้ครับ so ใช้ filter or dot filter จากที่นั้นข้างใน item store ใช้ filter item id item id มาจากที่ไหน action dot payload awesome so จะแสดงว่าใช้ action dot payload อย่างไรข้างใน delete items โอเคสุดท้ายมีวิธีของ counter slice dot actions item slice dot actions ผมจะไม่ใช้ destructuring ผมจะแค่ใช้ export const item slice actions equals to item slice dot actions และ export default item slice dot reducer so ผมจริงๆแค่อยากใช้ export นี้ใช้วิธี reducer so เหมือนกันจากที่นี่ so ข้างใน main store จะ import item reducer from dot slash or dot slash item store item reducer อันนี้คือ default export so ข้างในไฟล์อื่นเรียกอะไรก็ได้ถ้าเกิดว่าผมอยากเขียนว่า blah เขียนว่า blah ก็ได้ครับแต่ว่าข้างในสถานการณ์นี้เขียนว่า item reducer และข้างใน configureStore จะเขียนว่า reducer และข้างใน dictionary มี item และมี item reducer ข้างในนี้โอเค so ติดตั้งทั้ง2 item store และ main store so ติดตั้ง main store อย่างไรข้างใน project ของเราครับ so ข้างใน index.js จะติดตั้งมัน provider และ store so ข้างบน app จะใช้ provider และใช้ provider มาจากที่ไหนครับ import provider from React Redux และข้างใน provider ใช้ store และ store มาจากที่ไหนครับ store มาจาก main store ของเราครับ so ติดตั้งแบบนี้ได้ครับ so ข้างใน React project ทั้งหมดถูกต้องครับ syntax ก็ถูกต้องครับ so let's take a look at our view and developer tools and เราจะเห็นว่าโอเค cool ทั้งหมดนี้ถูกต้องครับมีสิ่งที่น้อยมีบนเกี่ยวกับ warning ไม่เป็นไรครับ so we're good there okay so ข้างใน items.js ติดต่อ store อย่างไรครับ so ที่แรกผมจะ comment out ทั้งหมดนี้และข้างบนผมจะแค่เขียนว่า const items เท่ากัน use selector มาจาก React Redux use selector state มาจาก state.item.items ทำไม state.item เพราะว่า state มาจาก
สิ่งที่ item ข้างใน main store เราเรียกว่าที่นี่ reducer item และข้างใน item store เราเรียกว่าสิ่งที่ items so this will take a little bit of getting used to แต่ว่าหลังจากเขียนจะเห็นว่าโอเค state.item.items ติดต่อถูกต้องครับ so มี state.item.items และข้างในนี้มี function จำเป็นต้องเพิ่ม dispatch method so const dispatch เท่ากัน use dispatch และมี function ของ clear items handler และข้างใน items handler จะใช้ dispatch method ที่นี้และใช้ item slice actions dot clear items okay และหลังจากนั้นมี function load items handler เรียกว่า dispatch item slice actions dot load items และล่าสุดมี function delete handler มี item id มี dispatch item slice action dot delete items และมี item id save นั้นได้ครับและว้าวทั้งหมดนี้ยังไม่เปลี่ยนไปทั้งหมดดูถูกต้องครับ wait a minute ทำไมดูถูกต้องครับ because ทุกที่มาจาก global state container ของเราครับ so อันนี้ทั้งหมดมาจาก global state container ของเราข้างใน main store ข้างใน item store so เกิดอะไร items เรียกว่า useSelector จะติดตั้งแล้วกับ main store ของเราครับ main store ของเรารู้ว่าเกี่ยวกับ items อย่างไรเพราะว่าใช้ item reducer ที่นี้และ item reducer ใช้วิธีอะไรทั้งหมดนี้คือ item reducer ข้างในนี้มี initial state ที่นี้มี reducers อะไรและทั้งหมดนี้ติดตั้งกับ main store และเราเรียกทั้งหมดจาก main store ข้างใน useSelector ส่วนนี้คือทั้งหมด magic แต่ magic ติดตั้งอย่างไรแค่อยากแสดงว่าข้างในนี้ครับ alright so หลังจากนั้นอันนี้ทั้งหมดยังมีถูกต้องครับ awesome and after that จริงๆไม่มีประโยชน์กับ props เพราะว่าไม่ใช้ props แล้วครับ so มีทั้งสามวิธีนี้ใช้ dispatch และ dispatch ถึง clear items load items และมี action payload ใช้ delete items และ action payload ที่นี้และข้างใน item.js ทำความสะอาดนี้ได้ไหมครับได้ครับ so จะ copy ลบทั้งหมดนะและข้างในไฟล์นี้ถ้าเกิดว่ามี let item equal to props dot item เพราะว่ามาจาก props ถ้าเกิดว่ามีธรรมดา load แบบนี้หรือหลังจากนั้น if birthday id เท่ากันหลังจากนั้นเราอยากใช้ set item or item เท่ากันdata ในสถานการณ์นี้ครับ so data มาจากที่ไหนครับ so ข้างในนี้ const data useSelector อันนี้คือทั้งหมด items so ใช้ data ข้างในสถานการณ์นี้ so ใช้ data useSelector state.item.items เป็น data และใช้วิธีเหมือนกันจากที่นี้ได้ครับ so control C control V และหลังจากนั้นเรา save ที่นี้ได้ครับ and where is my อันนี้ไม่ถูกต้องไหม oh that looks like it is there we go so มีทั้งหมดนี้คลิกที่นี้ทั้งหมดถูกต้องแล้วครับและ go back ได้ครับและ delete ได้ delete ได้ delete ได้และเราจะไปถึงข้อมูลนี้และ go back และ state ยังมี preserved so the state is still preserved and that is the real beauty ตอนนี้ทั้งหมด global state ใช้จาก main store ใช้ Redux store so ผมแค่อยากแสดงว่าใช้
ใช้ขั้นขั้นแรกคืออะไรครับขั้นแรกเราแค่สร้างทั้งหมดข้อมูลข้างในนี้และมีฟังก์ชันของ clear items ที่แรกครับ that was our first step และใช้วิธีของ use state ข้างในนี้โอเค cool หลังจากนั้นเราเปลี่ยนไปและใช้ routing ในขั้นกลางใช้ routing อย่างไรครับและปัญหาข้างใน routing คืออะไรครับเพราะว่าเราอยากใช้item และอยากใช้หนึ่งสิ่งที่เพื่อทั้งสองวิธีครับเพราะว่าอาจจะมาจากที่นี้หรืออาจจะมาจาก URL ทั้งสองวิธีจำเป็นต้องสนับสนุนหรือพยุงข้างใน project หรือข้างใน component นี้ so ใช้วิธีอย่างไรครับอาจจะถ้าเกิดว่ามี birthday ID หรือไม่มี birthday ID มี let item ที่นี้และถ้าเกิดว่ามี birthday ID เปลี่ยนไป item ที่นี้ได้ครับ so ถ้าเกิดว่ามี props item ไม่มี props item ไม่เป็นไรครับใช้วิธีข้างหลังได้และใช้ conditional links ที่นี้ด้วยครับและหลังจากนั้น manage global state อย่างไรครับ so ถ้าเกิดว่าเราลบจากที่นี้ไปload อย่างไรครับและเก็บ global state อย่างไรครับ so ใช้วิธีทั้งหมดได้ or อย่างไรแค่อยากแสดงว่า so ล่าสุดใช้ Redux Store กับ item store และ load data ข้างในนี้และติดต่อ functionality ข้างในนี้อย่างไรครับ so I know that was a very long lesson แต่มี3ส่วนมีส่วนที่แรกมีส่วนขั้นแรกมีส่วนขั้นกลางมีส่วนขั้นสูงด้วยครับ so ถ้าเกิดว่ามีประสบการณ์กับ basic มีประสบการณ์กับ intermediate หรือมีประสบการณ์กับ advanced ผมหวังว่าอันนี้ช่วยถ้าเกิดว่ามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับแล้วเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ Bye everybody